99%ของพวกเราสาวนักช็อปเวลาซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใดๆก็ตามเราซื้อเพราะอารมณ์สุดท้ายตาดากองเต็มตู้เลยค่ะตัวนั้น5ปี6ปี7ปี2ปี1ปีไม่เคยใส่เลยสักครั้งมันถึงจุดที่ดิมตั้งใจแล้วว่าโมเมนต์เนี้ยแหละที่ฉันจะลดละเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้ และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิมลงมือทำจริงตลอด5ปีแล้วประสบความสำเร็จจากนักช็อปตัวยงกลายเป็นซื้อน้อยแต่คุณภาพดีขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วชีวิตตอนนี้ก็ดีมากๆไม่ต้องปวดหัวทุกเช้ามีแต่โอ๊ยตัวนั้นก็อยากใส่ตัวนี้ก็อยากใส่เต็มไปหมดเลยค่ะเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าพฤติกรรมเนี้ยเราควรหยุดปล่อยได้แล้วแต่ทำไมเรายังถึง keep พฤติกรรมนี้เป็นวงจรเป็นวังน้ำวนอยู่อย่างนี้ไม่ยากเลยค่ะอธิบายง่ายๆตามหลักทางจิตวิทยาเวลาเราชอปปิงโดพามีนมันหลั่งโดพามีนมันก็คือสารแห่งความสุขในสมองของเราก็จะเชื่อมโยงว่าการชอปปิงเท่ากับความสุขเท่ากับสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเท่ากับทำต่อไปเรื่อยๆจ้ะ อันต่อไปก็คือโอ๊ยกระโปรงตัวนี้คนขายบอกว่าคุณพี่ขายดีมากค่ะเลยเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะคะอ๋อเหรอโอเคได้คุ้นๆไหมคะเราคือเหยื่อการตลาดค่ะมันไม่ผิดเขาเก่งนะการตลาดมันคืออาชีพของเขาเขาจะต้องสร้าง sense of urgency ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ของมันจะต้องมีแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนชี้เก๋ๆ เราจะได้แบบว่ารู้สึกไม่เป็น FOMO ก็คือ fear of missing out เราจะได้ไม่พลาดเราจะได้ไม่ตก trend เขาสร้างกระแสเขาปั่นขึ้นมาเขาใช้เครื่องมือทุกสรรพสิ่งเพื่อให้เราอยากที่จะครอบครองสิ่งเหล่านั้น ข้อที่3ก็คือแฟนตาซีค่ะโอ๊ยเบลเซอร์ตัวนั้นก็ต้องใส่เพราะว่า manifest เอาไว้ว่าฉันจะเป็น successful working woman มันจะช่วยทำให้ฉัน manifest เป็นคนในอนาคตได้ง่ายขึ้นสไลด์ Pinterest ค่ะหุยเขาใส่สเวตเตอร์ตัวนี้แล้วสวยแฟนตาซีในหัวเกิดขึ้นทันทีว่าเขาใส่สวยเท่ากับเราใส่สวยเช่นเดียวกันเหมือนเวลาเราไปซื้อเครื่องสำอางหรือซื้อสกินแคร์ แค่ได้รูดบัตรอะควักเงินจ่ายโอ๊ยรู้สึกผิวหน้าเต่งตึงกระชับสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะสมองของเราจินตนาการเก่งข้อสุดท้ายก็คือ validation เรารู้สึกว่าอะไรที่คนส่วนใหญ่ทำเท่ากับดีเท่ากับถูกสิ่งที่สื่อโซเชียลเขากำลังฮิตถ้าเรามีถ้าเราใส่ถ้าเราใช้เราจะได้รับการยอมรับจากสังคมนั่นมันเป็นเพราะว่าเรา lost identity ค่ะเราไม่มั่นใจในตัวเอง Dream ใช้หลักอะไร Dream ถึง break พฤติกรรมเหล่านั้นได้ง่ายๆเลยค่ะข้อที่1ก่อนที่จะซื้อไอเทมชิ้นใหม่ครั้งต่อไปถามตัวเองคำถามนี้ก่อนว่าเสื้อตัวนั้นกระโปรงตัวนั้นสามารถไปแมชกับไอเทมที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยได้เกิน3ลุค3เอาท์ฟิตหรือเปล่าถ้าได้ติ๊กถูกค่อยรับเอาไว้พิจารณา ถ้าคุณไม่ตั้งคำถามนี้ก่อนซื้อแล้วคุณคิดว่าเอ้ยได้แหละเดี๋ยวมันก็ไปหาจุดเชื่อมโยงแมชกันเองในตู้เสื้อผ้าได้อันนี้ไม่ว่ากันถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยเอาจริงอย่างดิมเป็นดีไซเนอร์โอ้ยังเคยพลาดมาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนถามคำถามนี้กับตัวเองก่อนที่จะซื้อถ้ายืนนึกแล้ว5นาทีผ่านไปถ้าไม่ได้3หรือมากกว่านั้นปล่อยค่ะเราต้องใจแข็งด่านแรกคุณยังไม่ใจแข็งคุณไม่สามารถ break พฤติกรรมนี้ได้ค่ะถามตัวเองคำถามที่2ว่าฉันจะใส่ตัวนี้เมื่อไหร่ย้อนกลับไป20กว่าปีที่แล้วมันยังไม่ได้มีออนไลน์ช้อปปิ้งเวลาจะไปเที่ยวต่างประเทศเสื้อโค้ทสเวตเตอร์หายากมากมันไม่ได้มีแบรนด์แบบนำเข้าเยอะขนาดนี้ตัวเลือกมันน้อยเพราะฉะนั้นซื้อเก็บแต่ตอนนี้ช้อปปิ้งมันง่ายมากไม่จำเป็นต้องซื้อเก็บค่ะถ้ายังนึกไม่ออกวางไว้ก่อนค่ะเพราะ
เดี๋ยวไอเทมใหม่มันก็มา ใจเย็นๆ สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองอีกคำถามหนึงก็คือไอเทมที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมัน represent ตัวเราหรือเปล่าบ่งบอกความเป็นตัวเราหรือเปล่าหรือเราตั้งใจที่จะซื้อไอเทมตัวนี้เพื่อต้องการจะ please ใครต้องการจะทำให้คนอื่นเขาชื่นชอบตัวเราหรือเปล่าลูกค้า Dream นะคะเอาเสื้อผ้ามาให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยแฟนชอบไม่แต่งตัวเซ็กซี่แต่ตัวเองรู้สึกไม่มั่นใจทุกครั้งเวลาใส่เสื้อผ้าสไตล์นั้นนี่แหละมันขัดกับอินเนอร์ของเราไงคะพอเวลาที่คุณไม่มั่นใจที่จะใส่เสื้อตัวนั้นมันบ่งบอกออกมาค่ะต่อให้คุณพยายามเซ็กซี่แค่ไหนคุณก็ไม่ดูเซ็กซี่เพราะมันไม่ได้มาจากอินเนอร์ของคุณในทางกลับกันถ้าคุณ comfortable ที่จะใส่เสื้อเชิ้ตรู้สึกว่าเฮ้ยใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนี่แหละมันดูเป็นตัวเองมากกว่าลองปลดกระดุมสิลองเปลี่ยนมาเป็นเสื้อเชิ้ตที่ทำมาจากผ้าไหมบางๆพริ้วๆสิแค่นี้คุณก็ดูเซ็กซี่ในแบบที่เป็นตัวของคุณเองแล้วแต่งเพื่อตัวเองค่ะไม่ต้องแต่งเพื่อ please ใครทั้งนั้นพอเราถามตัวเองคำถามนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าความอึดอัดข้างในเสียงในหัวมันต้านเพราะเราไม่เคยมีพฤติกรรมนี้ส่วนใหญ่เรามีแต่พนักงานบอกตัวนี้สวยครับพี่ตัวนี้ขายดีปักป้าย 50% ซื้อ3ชิ้นลด20ลด 30%เราคว้าทันทีเราไม่มีตัวกรองแต่พอวันเนี้ยเรามีตัวกรอง2ชั้นละความรู้สึกข้างในมันต่อต้านมันรู้สึกแบบเฮ้ยฉันฮาร์ดกับตัวเองไปหรือเปล่าฉันอย่างนี้อย่างนู้นเกินไปหรือเปล่าขอให้ท่องคาถาบทนี้เอาไว้ค่ะว่าณตอนนี้เรากำลังสร้างตู้เสื้อผ้าใหม่ตู้เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่ฉันจะใส่ตัวไหนก็สวยตู้เสื้อผ้าที่ฉันเปิดมาทุกเช้าแล้วฉันยิ้มอยากจะใส่ทุกตัวหยิบมาแมทช์กันได้หมดเลยฉันกำลัง curate ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของฉันจะไม่เป็น impulsive shopper อีกต่อไปจะทำให้คุณมีสติอารมณ์พุ่งพล่านมันจะเบาลงค่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่าไอเทมที่คุณซื้อมาด้วยความตั้งใจเลือกเขามาจริงๆคิดแล้วว่าเขาเหมาะสมกับฉันเวลาที่คุณหยิบเขามาใส่คุณจะใส่ด้วยความภาคภูมิใจเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละชีวิตที่มันมีคุณภาพเพราะคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้วัดกันที่ราคาหรือว่า price tag มันวัดกันที่ intention ค่ะความตั้งใจที่เราเลือกสิ่งที่ดีมีคุณภาพให้กับชีวิตของเราถ้าคลิปนี้มันไปจี้จุดมันโดนใจคอมเมนต์บอกดีมด้วยนะคะว่ามันก็ไม่ใช่ดีมคนเดียวที่มีความรู้สึกผิดแบบนี้เหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Dream Styling Lab เอาไว้นะคะเพื่อนๆจะได้มีพอร์ต Smart Shopping Styling เก๋ๆจาก Dream Fashion Designer ค่ะถ้าใครชอบภาพสวยๆดู Story Daily Lifestyle ก็ไปกดติดตาม Dream ได้ในช่อง IG และช่อง TikTok ชื่อเดียวกันค่ะ Dream Styling Lab ในทุกช่องทางค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย